ครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ดูการเทรด Forex รูปแบบ Scalping เทรดทองใน Time Frame 5 นาทีด้วย FVG แล้วก็ MACD อย่างง่ายที่ผมใช้งานจริงอยู่ที่สำคัญเลยสามารถใช้แค่มือถือเครื่องเดียวในการเริ่มต้นเทรดได้เลยก่อนอื่นผมให้ดูผลลัพธ์คร่าวๆการเทรดกันก่อนนะก็เป็นของสัปดาห์ก่อนอัดคลิปนี้ล่าสุดเลยทำกำไร$321หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหลักหมื่นนิดๆและที่สำคัญเลยมี TPSL ทุกออเดอร์นะครับก็ก่อนหน้านี้นะที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับ Forex ไปนะมีเพื่อนๆขอเข้ามาเยอะเนาะว่าอยากเห็นแนวทางที่มีวินเลทสูงพอสมควรนะฮะแล้วก็มีจุดขาดทุนทำกำไรที่ชัดเจนผมว่าวิธีเทรดในวันนี้นะครับก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนแต่ก่อนอื่นสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับที่เข้ามาดูครั้งแรกและยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชี XM ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยคราวนี้เนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ทำกันก่อนเลยนะครับก็คือในส่วนของการเปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็คลิกเข้ามานะฮะก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการสร้างบัญชีนะครับซึ่งในส่วนของเวอร์ชันตรงนี้เนี่ยให้เลือกเป็น MD5 นะแล้วก็ประเภทบัญชีนะครับส่วนตัวนะครับผมจะแนะนำเป็น Standard ตรงนี้นะครับในส่วนของ Underload ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ในส่วนของการเทรดหรือว่าเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าเรามีทุนไม่เยอะนะครับก็แนะนำในส่วนของบัญชี Standard นะครับleverage ตรงนี้นะครับผมก็เลือก1 ต่อ 1,000เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสกุลเงินนะเลือกเป็น USD นะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะอย่าลืมนะในส่วนของรหัสพันธมิตรนะครับให้กรอกเป็น MTT 123แบบนี้นะครับก็จะเป็นการสนับสนุนผมนะครับหลังจากนั้นนะครับให้กดติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยซึ่งทางระบบนะครับก็จะให้ใส่รหัสผ่านใหม่นะฮะก็จะเป็นรหัสผ่านของบัญชีนี้เลยนะครับโดยที่จะต้องมีในส่วนของอักขระพิเศษแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่อย่างน้อย1ตัวแล้วก็พิมพ์เล็ก1ตัวนะครับเมื่อเราตั้งรหัสผ่านแล้วนะครับก็กดเสร็จสิ้นตรงนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับบัญชีเทรดนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะก็จะเป็นในส่วนของบัญชีนี้นะฮะที่เราสร้างกันเมื่อกี้เลยนะครับวันนี้นะผมก็มาที่มือถือนะฮะเข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วก็ค้นหานะครับพิมพ์ว่า MetaTrader นะครับก็เป็น MetaTrader ไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกติดตั้งนะฮะซึ่งอันนี้นะครับก็มีทั้งในส่วนของ App Store แล้วก็ Play Store เลยนะครับหลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะครับก็เปิดได้เลยซึ่งถ้าเปิดมาตอนแรกนะครับก็จะมีในส่วนของยินดีต้อนรับเข้าสู่ MetaTrader ไฟล์แบบนี้นะฮะแล้วก็กดยอมรับตรงนี้นะฮะแล้วก็กากบาททิ้งได้เลยนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูด้านล่างลักษณะนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปนะแล้วก็เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นในส่วนของปุ่มบวกนะครับก็กดบวกตรงนี้นะฮะทีนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆนับค้นหาคำว่า XM Global ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับก็เลือกเป็นอันแรกอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับซึ่งลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาตรงที่บัญชีของเราตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของแอปของ XM เลยนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่ในส่วนของพื้นที่สมาชิกตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ภาพรวมบัญชีของเราตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เราเปิดในส่วนของบัญชีตรงนี้ถูกไหมครับก็ให้เลือก3จุดตรงนี้นะครับหลังจากนั้นให้ดูในส่วนของข้อมูลบัญชีนะฮะข้อมูลบัญชีนะครับก็ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนสังเกตในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบัญชีจริงของเรานับที่เปิดไปเมื่อกี้นั่นเองนะฮะก็จะเป็นของ XM Global MT5 2นั่นเองนะครับก็ให้เลือกตรงนี้นะฮะ XM Global MT5 2อย่างนี้นะครับแล้วก็หมายเลข MT นะครับก๊อปไปเลยนะก็ให้ใส่ตรงนี้นะครับก็รหัสผ่านนับให้เรากรอกได้เลยนะครับที่เราตั้งไปก่อนหน้านี้นะฮะก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับเมื่อเราล็อกอินในส่วนของบัญชีเข้ามาแล้วนะครับมาในส่วนของตรงนี้นะครับเข้ามาคอร์สตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้เลือกติ๊กตรงนี้นะฮะเราจะเน้นเทรดคู่ทองนะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับ GOLD นะครับก็เป็นโกลเองนะครับก็กดอันแรกตรงนี้นะฮะแล้วก็กดย้อนกลับนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้คู่ทองของเราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับก็คืออยู่ในส่วนของด้านล่างสุดเลยหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะลบออกให้หมดเลยนะครับแบบนี้แล้วก็ลบไปเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าอันนี้เนี่ยมันลบไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเราอยู่ในคู่นี้อยู่นั่นเองนะครับเราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นคู่ทองแบบนี้นะฮะก็กลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็กดติ๊กลบเลยนะฮะ
ก็จะเหลือในส่วนของคู่ทองคู่เดียวของเราแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับการฝากเงินนะก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ให้เข้าไปตรงนี้นะก็คือเป็นบัญชีเทรดของเราใน XM นะกดฝากเงินนะครับหลังจากนั้นนะก็เลือกเป็นพร้อมเพย์นะแล้วก็เลือกธนาคารใส่จำนวนเงินที่ฝากนะครับแล้วก็กดฝากเงินนะครับก็จะขึ้นในส่วนของ QR code ให้สแกนนะเท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูการตั้งค่าแล้วก็เมนูที่ควรรู้กันก่อนดูตรงที่กราฟของเรานะครับโดยเทคนิคของผมวันนี้เนี่ยก็จะใช้ในส่วนของ time frame M5 นะฮะเพื่อนๆสังเกตในส่วนของเมนูด้านบนตรงนี้นะฮะมันก็จะมีตัว M แล้วก็เลขต่อท้ายนะฮะถ้าเพื่อนๆคลิกเข้ามาดูนะครับก็มีตั้งแต่ M1 จนถึง MN นะฮะหรือว่า monthly นะครับหรือว่าเป็นรายเดือนเลยนะถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ M5 นะครับก็เลือกมาที่ M5 แบบนี้นะครับก็จะใช้ในส่วนของ time frame 5 นาทีในการเทรดเป็นหลักนะครับแล้วก็เมนูนี้นะเพื่อนๆต้องรู้เลยนะก็คือปุ่มแดงฟ้าขวาบนตรงนี้นะฮะที่ผมวงกลมให้ดูเนาะก็คือลองคลิกขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวเลือกเซลล์แล้วก็ buy หรือว่าการซื้อขึ้นแล้วก็ซื้อลงนั่นเองซึ่งเพื่อนๆสังเกตตรงกลางตรงนี้นะก็จะมีตัวเลข 0.01 มันคืออะไรนับมันคือขนาดหลอดไซส์ของเรานั่นเองนะตอนเริ่มต้นเนี่ยถ้ามีทุนสัก$100นะครับหรือว่าไม่ถึงนะเพื่อนๆนับอาจจะใช้ 0.01 แบบนี้นะครับก็คือขั้นต่ำของการเปิดหลอดไซส์นั่นเองนะเวลาโดนลากเนี่ยหรือว่าผิดทางนะครับก็จะไม่เสียเยอะนะครับหรือว่าเจ็บตัวน้อยแต่โดยปกติเนี่ยการบริหารพอร์ตนะครับผมก็จะเน้นการเทรดเป็นรอบๆนะก็จะกำหนดให้ขาดทุนนะไม่เกิน 5-10% ครับในรอบนั้นๆนะครับสมมุติว่าผมมีเงินในพอร์ตนะครับก็คือ$100นะครับหรือว่า100เหรียญนะผมก็จะหารสัก 5,000 นะฮะก็คือ 5,000 เนี่ยเป็นจุดที่ผมยอมรับได้นะครับว่ากราฟ1วันเนี่ยน่าจะวิ่งไม่ถึงนะก็จะได้ขนาดหลอดรวมนับออกมาเป็น 0.02 นะครับเราก็จะใช้ขนาดหลอดนี้ในการเทรดนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องดูสถานการณ์กราฟในนั้นๆด้วยนะบางทีนะผมก็มีการกดย้ำออเดอร์ด้วยนะครับแต่เริ่มต้นนะก็แนะนำให้เพื่อนๆนะลอง 0.01 ก่อนนะครับให้ลองเทรดเป็นก่อนนะครับหรือว่าลองกดให้คล่องก่อนนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกนิดนึงนะเพื่อนๆสังเกตในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับก็คือเป็นลูกวงกลมแล้วก็มีในส่วนของเข็มนาฬิกาแบบนี้นะก็คือเมนูอะไรนะเป็นเมนูในส่วนของการตั้งลิมิตนั่นเองนะครับถ้าคลิกขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะก็จะมีในส่วนของเส้นลิมิตให้เราได้ตั้งนะครับกรณีที่เราไม่อยากกดมือนะเราสามารถตั้งลิมิตได้นะครับถ้าเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับถ้าเราเอาต่ำกว่าในส่วนของราคาปัจจุบันตรงนี้นะครับในส่วนของเส้นลิมิตนะครับก็จะกำหนดให้เรา buy นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราสูงกว่าในส่วนของราคาปัจจุบันนะเส้นลิมิตนะครับก็จะกำหนดให้เราเซลล์นั่นเองนะครับแล้วก็สังเกตนิดนึงนะจะมีในส่วนของเลข 0.1 แบบนี้นะครับของเพื่อนๆอาจจะเป็นเลข 0.01 0.02 ก็ได้นะครับในส่วนของเลขนี้ก็คืออะไรนะครับก็คือขนาดหลอดไซส์นะเพื่อนๆจำได้ไหมเมนูก่อนหน้านี้ก็คือขนาดหลอดไซส์นะครับให้เรากำหนดขนาดหลอดก่อนนะครับที่จะมาคลิกในส่วนของเส้นลิมิตตรงนี้นะครับเราก็จะได้ขนาดหลอดไซส์ตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถตั้ง SL แล้วก็ตั้ง TP ได้นะครับอย่างตอนนี้ผมเห็นว่ากราฟกำลังวิ่งลงอยู่เนาะแล้วก็ผมอยากตั้งในส่วนของเซลล์ลิมิตนะฮะผมก็ตั้งบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆเห็นลูกศรสีฟ้าไหมคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็กดส่งคำสั่งนะฮะแบบนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งเซลล์ลิมิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าราคามาถึงในส่วนของโซนตรงนี้ของเรานะครับราคานะครับก็จะเปิดออเดอร์นะฮะหรือว่าเปิดโพซิชันให้เรานั่นเองนะครับเราก็ไม่ต้องมานั่งกดเซลล์หรือว่ากดบายนะฮะซึ่งเทคนิคของผมในวันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของเมนูเส้นลิมิตตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับเพื่อที่จะได้จุดราคาที่เราคาดการไว้ล่วงหน้าเนาะเดี๋ยวผมขอลบในส่วนของเส้นลิมิตตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราตั้งค่ากราฟอยู่เนาะเรายังไม่ได้เข้าสู่เทคนิคเลยนะเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของเมนูต่อไปกันเลยทีนี้ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับก็ติ๊กเข้าไปได้เลยก็จะเป็นการเลือกอินดิเคเตอร์นะฮะก็สามารถกดบวกได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาคำว่า MACD นะครับก็คลิกเข้าไปในส่วนของค่าตรงนี้นะครับก็ไม่เปลี่ยนเลยนะ12.269นะครับใช้ค่ามาตรฐานเลยนะครับแล้วก็รูปแบบตรงนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนในส่วนของสีนะก็จะใช้เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของพิกเซลก็เลือกเป็น1พิกเซลนะครับสัญญาณตรงนี้นะผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะฮะแล้วก็ใช้เป็น2พิกเซลรูปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็กดบันทึกได้เลยนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของอินดิเคเตอร์ MACD นะฮะก็จะได้รูปแบบลักษณะนี้ขึ้นมานะครับโดยทีนี้สิ่งที่ผมจะใช้เสริมกับ MACD นะนั่นก็คือ Fair Value Gap นับหรือว่า FVG แล้วก็ผมก็จะใช้ในส่วนของโซนแนวรับแนวต้านอย่างง่ายเข้ามาช่วยเสริมนับให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว
อย่างในการใช้รวมกันนะครับว่าผมมีมุมมองในการเทรดยังไงนะครับกับเทคนิคในวันนี้โดยก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจ Fair Value Gap หรือว่า FVG กันก่อนนะซึ่งผมก็จะให้เป็นพระเอกหรือว่าไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้เลยซึ่ง FVG นะครับเอาสั้นๆเลยนะก็คือช่องว่างของราคาในแท่งเทียนหรือว่าสภาวะอิมบาลานซ์ความไม่สมดุลของแรงซื้อแล้วก็แรงขายในขณะนั้นโดยจะประกอบไปด้วย3แท่งเทียนก็คือแท่งที่1แท่งที่2และแท่งที่3ซึ่งแท่งที่2จะต้องมีเนื้อเทียนที่ไม่ติดไส้แท่งที่1และแท่งที่3แบบนี้ก็จะเรียกว่า FVG ที่สมบูรณ์โดย FVG นะครับจะมีสีเดียวกันหรือว่าแท่งที่1และแท่งที่3จะเป็นคนละสีก็ได้หมดนะขอแค่แท่ง2มีช่องว่างของราคาก็พอนะครับเรามาดูกราฟตัวอย่างกันเอารูปแบบเทรดขึ้นกันก่อนอย่างแรกเลยนะเมื่อเราเปิดกราฟมานะครับให้มองหา FVG ก่อนแล้วตีกรอบรออย่างจังหวะนี้เนี่ยผมก็เห็นแล้วเนาะว่า FVG อยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้นะครับแท่งที่1แท่งที่2และแท่งที่3นะครับปลายไส้ของแท่งที่1และแท่งที่3ไม่ต่อกันนะครับผมก็จะใช้เป็นช่องว่างของราคาหรือว่ากรอบ FVG ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งสิ่งต่อมาเลยนะครับที่ผมจะใช้เสริมด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความแม่นยำและมองว่า FVG ตรงนี้สามารถเทรดได้นะครับหรือว่าสามารถใช้ในการคาดการณ์ของเราได้นะครับก็คือในส่วนของแท่งคู่แนวรับแล้วก็แนวต้านนั่นเองซึ่งตอนนี้เราจะมองเป็นหน้าเทรดขาขึ้นเนาะเราจะให้ความสำคัญกับแนวรับนั่นเองนะครับแล้วแท่งคู่แนวรับมันจะมองยังไงล่ะทีนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยเนาะยกตัวอย่างจังหวะนี้เลยนะครับก็เรามอง FVG ออกแล้วเนาะแล้วทีนี้ให้นับย้อนหลังนะครับลักษณะนี้นะครับเราก็จะเห็นแท่งที่สลับสีก่อนที่จะเป็นแท่งเขียวๆยาวๆเนาะก็คือแท่งแดงแท่งนี้แล้วก็แท่งเขียวแท่งนี้แบบนี้ผมก็จะใช้เป็นแท่งคู่นั่นเองแล้วสังเกตนะฮะตรงนี้สำคัญนะเนื้อต้องขนานหรือว่าเท่ากันนะครับย้ำอีกครั้งนะเนื้อต้องขนานและเท่ากันลักษณะนี้นะครับถึงจะใช้เป็นแท่งคู่นะครับซึ่งผมก็ตีในส่วนของแนวรับเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยโดยหลังจากที่เราได้แนวรับสำคัญแล้วนะให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับแนวนี้สามารถส่งให้กราฟเกิด FVG ตรงนี้ได้นะครับและที่สำคัญสามารถชนะแท่งแดงตัวเองก่อนหน้าได้นะครับหรือว่าจะมองจุดนี้เป็นแนวต้านก็ได้นะเพราะว่าเกิดในส่วนของแท่งคู่ที่มีลักษณะขนานกันด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดในรูปแบบลักษณะนี้แปลว่าอะไรนะแปลว่าตอนนี้นะครับในส่วนของแรงซื้อนะครับมีเยอะกว่าแรงขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและต่อมาเลยนะครับอย่างที่2นะเราจะใช้อินดิเคเตอร์ MACD เข้ามาช่วยคอนเฟิร์มนะฮะผมก็จะใช้ MACD นี้ดูแค่ฮิสโตแกรมนะครับหรือว่าขีดๆที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะฮะดูว่าตอนนี้ฮิสโตแกรมนะครับเกิดราคาที่อยู่ด้านบนเลข0แบบนี้หรือไม่นะครับถ้าเกิดด้านบนเลข0แบบนี้แปลว่าอะไรนะครับแปลว่าก็สามารถคอนเฟิร์มได้แล้วนะว่ามีแรงซื้อเยอะกว่าแรงขายจริงๆนะฮะดังนั้นเมื่อองค์ประกอบครบแล้วนะครับเราสามารถตั้ง pending order ตรงที่กรอบ FVG ตรงนี้ได้เลยนะฮะผมก็ตั้ง limit buy นะครับก็คือบริเวณกรอบตรงนี้นะแล้วก็ SL ไปไส้แท่งที่ส่งให้เกิด FVG นะครับ TP นะฮะก็เก็บสั้นๆเนาะ1 ต่อ 1นะครับลักษณะแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้กราฟรันต่อไปนะครับว่ากราฟจะมารับออเดอร์เราจุดนี้หรือไม่ใกล้เคียงนะครับโอเคนะสำหรับจังหวะนี้ก็มารับออเดอร์ของเราแล้วก็ขึ้นไปถึง TP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะสำหรับรูปแบบในการมองหาจังหวะการกดซื้อขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการซื้อลงกันบ้างเนาะว่าเหมือนกันไหมรูปแบบการเทรดลงนะครับก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะจังหวะการเทรดขาขึ้นนะครับอย่างแรกนะเราต้องหาในส่วนของ FVG ให้เจอก่อนนะครับอย่างตอนนี้แท่งที่1แท่งที่2และแท่งที่3ลงมาลักษณะนี้แดงนะฮะแล้วก็แท่งที่1และแท่งที่3นะครับเกิดช่องว่างราคานะครับหรือว่าอิมบาลานซ์ให้แท่งที่2ลักษณะแบบนี้นะผมก็ใช้ในจุดนี้เป็นในส่วนของ FVG นะครับหรือว่าตีกรอบลักษณะแบบนี้รอเลยทีนี้หลังจากที่เราได้กรอบ FVG แล้วนะครับให้เพื่อนๆดูย้อนหลังเพื่อหาแนวต้านนั่นเองนะครับถ้าเราจะเทรดลงนะเราจะให้ความสำคัญกับแนวต้านที่ส่งให้เกิด FVG นะก็คือแนวต้านตรงนี้นะครับเนื้อเทียนเท่ากันเลยนะแล้วก็อีกจุดนึงนะครับก็คือแนวต้านสูงสุดแบบนี้นะครับเราก็จะได้2แนวต้านนะครับถ้าในการ์ดจริงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเจอแท่งคู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะเราก็สามารถใช้เป็นแนวต้านทั้ง2แนวก็ได้นะครับแล้วทีนี้ในส่วนของแนวต้านปัจจุบันตรงนี้นะส่งให้กราฟนะครับลงมาเกิด FVG แล้วดูซ้ายมือนะครับอันนี้คืออะไรอันนี้ก็เป็นแท่งสลับสีนะหรือว่าแท่งคู่เหมือนกันเลยนะก่อนหน้านี้เขาได้เป็นแนวรับเนาะแต่ตอนนี้โดนทำลายแล้วนะจากก่อนหน้านี้เป็นแนวรับเนาะแต่ตอนนี้โดนทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็แปลว่าช่วงนี้ในส่วนของแรงขายชนะในส่วนของแรง
ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วเพื่อนๆสังเกตในส่วนของฮิสโตแกรม MACD นะตอนนี้นะครับก็เกิดอยู่ด้านล่างเลขศูนย์ลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับบ่งบอกว่าแรงขายนะมีเยอะกว่าแรงซื้อแล้วจริงๆนะครับถ้าเราได้เซตอัพลักษณะแบบนี้แล้วนะครับส่วนต่อมาเลยนะฮะก็สามารถเซลล์ลิมิตตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ SL นะก็ไปไส้แท่งที่เกิด AVG ตรงนี้นะครับแล้วก็TP นะเราก็จะเล่น1 ต่อ 1นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์จังหวะนี้กันนะครับตึ๊ดเรียบร้อยตอนนี้ได้ในส่วนของออเดอร์แล้วนะครับตึ๊ดTP ไหมโอเคนะครับสำหรับจังหวะนี้นะก็ TP เหมือนกันนะเราเน้นเก็บสั้นๆ1 ต่อ 1เนาะก็จะทำให้เราวินเลทสูงนะครับแล้วก็ TP ง่ายนะฮะซึ่งถ้าถามต่อว่าหลังจากที่กราฟขึ้นไปแตะ FVG กรอบของเราแล้วเกิน2 ครั้งนะครับตอนนี้นะเกิน2 ครั้งแล้วครั้งที่3แล้วนะฮะแต่สามารถลงมา TP ลักษณะนี้นะในมุมมองต่อไปควรเทรดหรือไม่นะครับคำตอบก็คือเราจะไม่เทรดแล้วนะ1 FVG เราจะใช้ไม่เกิน3 ครั้งนะครับอันนี้จำไว้เนาะเพื่อนๆดูนะถ้าเกิดว่าผมจะวางออเดอร์เพิ่มนะฮะก็จะวางตรงนี้เลยแล้วก็TP เท่ากันเลยนะ SL ก็เท่ากันเหมือนกันนะดูผลลัพธ์นะครับอันนี้กรณีที่ใช้เกิน3 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี้เนาะเราได้ออเดอร์นี้แล้วนะครับตึ๊ดลงมาไหมเห็นไหมครับมันก็จะโดน SL เราแทนนะครับเพราะว่า FVG ใช้เกิน3 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ขึ้นไปแตะรอบที่4แล้วนะฮะเราไม่ควรจะใช้เทรดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับรูปแบบการใช้ FVG แล้วก็ในส่วนของแนวรับแนวต้านแล้วก็ MACD ในการคอนเฟิร์มแรงซื้อแรงขายนะครับเพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราก็ไปดูตัวอย่างจากออเดอร์ในกราฟจริงๆกันเลยอันนี้ก็คือกราฟจริงนะครับตอนนี้ผมก็มองว่ากราฟช่วงนี้นะครับกำลังไต่ระดับลงเปิดกราฟมานะผมก็เห็น FVG แล้วนะครับก็ทำการตีกรอบรอตรงนี้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะผมมองว่ากราฟกำลังปรับตัวเป็นขาลงสั้นๆเนาะผมจึงให้ความสำคัญกับแนวต้านแท่งคู่ด้านบนตรงนี้นะฮะก็ตีแนวเอาไว้ลักษณะนี้ซึ่งแนวนี้นะครับเป็นตัวส่งกราฟแล้วก็สามารถชนะในส่วนของแนวรับก่อนหน้านี้ได้นะครับหรือว่าแท่งคู่ก่อนหน้าแล้วก็ก่อให้เกิด FVG ด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้ผมก็ตีในส่วนของแนวรับด้านล่างสุดเลยนะที่คาดว่ากราฟอาจจะไปถึงนะก็คือแท่งคู่ด้านล่างนะที่ผมเห็นนะครับซึ่งตอนนี้ฮิสโตแกรม MACD ของเรานะก็อยู่ด้านล่างศูนย์แบบนี้นะก็คอนเฟิร์มว่ามีแรงขายเยอะกว่าแรงซื้อแล้วนั่นเองทีนี้มาดูกราฟปัจจุบันนะครับแท่งนี้เหมือนกับว่ากำลังจะวิ่งเข้ามาหากรอบ FVG แล้วผมก็เลยตั้งเซลล์ลิมิตก่อนเลยนะเผื่อไม่ได้ออเดอร์นะครับแล้วก็ส่วนของ SL อยู่หลังปลายไส้แท่งที่เกิด FVG ก็ประมาณ204 จุดแล้วก็ TP เท่ากันนะฮะ200 กว่าจุดก็จะเทรด RR 1 ต่อ 1นั่นเองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าที่ใช้ RR 1 ต่อ 1เพราะว่าวินเลทจะสูงแล้วเราก็จะเน้นเทรดเก็บสั้นๆเนาะ1 วันเนี่ยสามารถหา FVG เข้าเทรดได้เยอะมากแต่ตอนนี้กราฟเหมือนมีการรีเจ็คนิดนึงผมก็ได้กดย้ำลงมาอีกออเดอร์นะเพราะว่าก็รับความเสี่ยงได้นั่นเอง TP ก็วางไว้ใกล้ๆจุดเดิมเลย SL ด้านบนนะฮะจุดเดิมเหมือนกันถ้าเกิดว่ากราฟมีการกระชากขึ้นมาแต่โดน SL ของผมเนี่ย2 ออเดอร์นี้ก็จะติดลบประมาณ70 กว่าเหรียญนะครับแต่ถ้ากราฟลงมาถึง TP นะก็จะได้ประมาณ90 กว่าเหรียญนะอันนี้นะผมก็รับความเสี่ยงได้เนาะแต่สำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะที่มีทุนน้อยนะครับก็พยายามเทรดจังหวะละ1 ออเดอร์ก็พอนะฮะเดี๋ยวผมก็ขอขยับ TP ออเดอร์2นิดนึงนะให้อยู่จุดเดียวกับออเดอร์แรกเลยเวลากราฟมาถึงนะครับก็จะได้ปิดจบไปพร้อมๆกันตอนนี้2 ออเดอร์นะก็บวกมาประมาณ49-50 กว่าเหรียญแล้วถ้ามาถึงจุดนี้นะใครพอใจนะก็สามารถปิดกำไรก่อนก็ได้นะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยคาดว่ากราฟน่าจะถึง TP อยู่เนาะผมก็เลยจะถือให้ชน TP เลยก็ตอนนี้กราฟขึ้นแท่งใหม่นะเป็นแท่งแดงด้วยแล้วก็ไหลลงมาแบบนี้ก็รออย่างเดียวเลยรอให้ลงมาถึง TP นะครับใกล้แล้วใกล้มาถึง TP เราแล้วยังไงติดสเปซเรียบร้อยนะครับถึง TP อย่างสวยงามทั้ง2 ออเดอร์เลยก็สามารถบวกกำไรมา92 เหรียญนะฮะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูจังหวะเข้าเทรดต่อไปผมลืมบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หากรอบสี่เหลี่ยมไม่เจอหรือกรอบกล่องสี่เหลี่ยมซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมไม่ได้บอกเนาะก็มีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยผมก็เลยมาเสริมให้สำหรับคนที่หาไม่เจอจริงๆนะฮะก็ให้แตะตรงที่หน้าจอนะตรงไหนก็ได้นะครับให้มีเมนูวงล้อขึ้นมาลักษณะแบบนี้แล้วก็คลิกมาตรงนี้รูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะฮะหลังจากนั้นกดปุ่มบวกแล้วก็เลื่อนลงมาจะเจอสี่เหลี่ยมแล้วก็ติ๊กเข้าไปก็จะมีมุมให้เราลากลักษณะนี้แต่ของเพื่อนๆนะอาจจะไม่เหมือนของผมเนาะ
ที่ยังไม่มีพื้นหลังนะฮะก็สามารถตั้งค่าได้นะครับก็คือกดค้างให้มีรูปดินสอขึ้นมาด้านบนลักษณะแบบนี้นะครับให้กดเข้าไปแล้วก็อย่างของผมเนี่ยก็จะใช้สีประมาณนี้ออกแบบดำๆเทาๆนะฮะแล้วที่สำคัญเลยให้ติ๊กถูกตรงวาดเป็นพื้นหลังด้วยแล้วก็กดบันทึกก็จะได้กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนั่นเองถ้าจะลบนะก็กดค้างให้มีรูปถังขยะขวาบนก็ลบได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือการตั้งค่าง่ายๆเนาะสำหรับในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมหรือว่ากรอบกล่องที่เราจะใช้มองหา FVG นะครับโอเคเรามาดูจังหวะเทรดขึ้นกันบ้างก็เปิดกราฟมาเนี่ยผมก็ได้ตีกรอบ FVG รอไว้แล้ว2กรอบก็คือกรอบที่1และกรอบที่2ซึ่งเพื่อนๆดูนะกรอบที่2ด้านบนเนี่ยกราฟก็ได้ลงมาเทรดแล้วนั่นเองเมื่อกี้ผมก็ได้วางออเดอร์บายไปด้วยนะแล้วก็กราฟลงมากิน SL แล้วเด้งขึ้นเลยนะดังนั้นเนี่ยผมก็จะใช้กรอบล่างสุดเนี่ยเป็นแผน2ในการเทรดถ้ากรณีมี FVG เกิดขึ้น2อันติดกันลักษณะนี้ให้ใช้เป็นแผน1และแผน2ในการวางออเดอร์ก็จะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะฮะโดยจังหวะนี้เนี่ยทุกอย่างก็มีการคอนเฟิร์มด้วยนะครับมีในส่วนของแนวรับแท่งคู่กราฟตอนนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นผมก็จะให้ความสำคัญกับแนวรับที่สามารถส่งกราฟขึ้นไปแล้วก่อให้เกิด FVG ได้แล้วก็มองย้อนหลังนิดนึงนะก็สามารถชนะแนวต้านแท่งคู่ก่อนหน้าได้เหมือนกันนะครับดังนั้นตอนนี้ผมก็จะโฟกัสแค่หน้าบายเท่านั้นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเรานะก็คือ Histogram MACD นะก็มีการคอนเฟิร์มอยู่ด้านบนเลข0แล้วตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะตั้ง buy limit รอไว้เลยตรง FVG ตรงนี้เพราะมองว่ากราฟน่าจะมีโอกาสลงมาเก็บอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยขึ้นต่อนะฮะโดย SL ก็วางไว้หลังปลายไส้แท่งที่เกิด FVG ออเดอร์นี้ประมาณ264จุด TP ก็เหมือนกันนะ264จุดแล้วก็กดตั้งคำสั่งเรียบร้อยนะฮะต่อไปก็คือนั่งรอนะครับกราฟก็ดูทรงๆนะเหมือนจะมีแรงลงได้อยู่พอสมควรแล้วก็สุดท้ายกราฟมีการลงมาแตะเข้าโซน FVG ได้แล้วจริงๆนะแต่ตอนนี้ติดสเปดนะฮะยังไม่ถึงออเดอร์ที่ลิมิตไว้ 0.4 ของผมนะครับแล้วก็มีการรีเจ็คเด้งขึ้นนิดนึงนะผมก็กลัวไม่ได้ออเดอร์กดบายเข้าก่อนเลย 0.3 นะฮะแล้วก็ตั้ง TP ประมาณที่เดียวกันเลยนะแล้วก็ SL ก็เหมือนกันนะครับตั้งไว้ตรงจุดก่อนหน้านะฮะซึ่งตอนนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะกราฟก็มีการลงมารับออเดอร์ที่ตั้ง buy limit ไว้ 0.4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนั่นแปลว่าตอนนี้เรามี2ออเดอร์ที่ถืออยู่ก็ตอนนี้ติดลบอยู่ด้วยเพราะว่ากราฟลงมาแรงนิดนึงนะแต่ผมก็ยังรับความเสี่ยงได้นะถ้าจังหวะนี้เนี่ยลงมาโดน SL ของผมจริงๆนะผมก็จะเสียเงินประมาณ 10% ของพอร์ตเท่านั้นเองเพราะว่าผมก็คำนวณหลอดเอาไว้แล้วเนาะก็เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะตอนนี้กราฟก็มีการกระชากตัวขึ้นมาได้แล้วนะก็มีการบวกกำไรอยู่ประมาณ55แล้วนั่นเองนะครับก็อยู่ในฝั่งบวกเป็นที่เรียบร้อยกราฟนะฮะลงไปย่ำ FVG ของเรานะแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมาเลยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจากที่ผมแบ็กเทนมานะฮะทรงกราฟนะครับก็มีลักษณะ PA เป็นฝั่งบวกเนาะเดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้กราฟขึ้นไปอีกสักหน่อยนะแล้วก็จะเอา SL มากันหน้าทุนเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ขาดทุนแล้วนะเผื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันด้วยนะครับแต่ในสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจเนาะว่ากราฟมาทรงนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะมีโอกาสขึ้นได้อยู่นั่นเองนะครับก็กราฟเปิดแท่งมาเกิดแท่งเขียวแข็งแรงมีการกระชากขึ้นไปแบบนี้ผมก็ลากในส่วนของ SL มากันทุนไว้เลยโดยตอนนี้เนี่ยก็บวกมาเยอะพอสมควรแล้วผมก็จะทำการแบ่งปิดนะก็คือออเดอร์ 0.3 ไปก่อนนะก็จะติ๊กแล้วก็เลือกปิดสถานะแล้วปิดกำไรได้เลยหน้ากราฟนะครับก็จะหายไปแล้วเนาะสำหรับออเดอร์ 0.3 นะครับอย่างที่บอกเนาะถ้าเราพอใจกำไรแล้วสามารถปิดก่อนก็ได้เอาเงินเอากำไรเข้าพอร์ตก่อนช่วงแรกๆที่ฝึกฝนเนี่ยพยายามเก็บกำไรให้ได้มากที่สุดแล้วก็ส่วนวิธีการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตามมาเองไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการเก็บกำไรเป็นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้นะสำหรับเพื่อนๆคนใหม่เนาะอย่างของผมตอนนี้เนี่ยยังเหลืออีก1ออเดอร์ก็คือล็อต 0.4 ที่ยังถืออยู่ผมก็คาดการณ์น่าจะไปถึง TP อยู่นะก็จะปล่อยให้ชน TP เลยนะผมรอได้นะครับและอีกอย่างนะผมก็ได้ลาก SL กันหน้าทุนเอาไว้แล้วออเดอร์นี้ก็จะปลอดภัยปิดประตูขาดทุน 100% นั่นเองนะครับใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะจะชน TP แล้วยังไงกราฟกระชากขึ้นไปเรียบร้อยนะฮะถึง TP อย่างงดงามเหมือนกันนะครับสำหรับออเดอร์ฝั่งบาย
โอเคสำหรับคลิปนี้นับก็ประมาณนี้เนาะฝากถึงเพื่อนๆคนใหม่นะฮะพยายามใช้เครื่องมือให้คล่องก่อนหาแท่งคู่ให้เจอเพื่อใช้เป็นโซนแนวรับแล้วก็แนวต้านแล้วก็ดูว่าแนวนั้นเนี่ยสามารถส่งให้เกิด FVG ได้ไหมถ้าเกิด FVG ได้นะเราก็แค่รอให้ histogram MACD ก็สามารถใช้ confirm เทรดได้แล้วนั่นเองและอย่าลืมนะไม่มีเทคนิคไหนที่จะแม่นยำ 100% นะเพื่อนๆนะพยายามบริหารเงินทุนก่อนการเทรดทุกครั้งด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆฝึกฝน back test หรือว่าลองนำไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะก็สุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญนะถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่นะอย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับก็ก่อนจากกันนะถ้าเกิดว่าชอบคลิปสไตล์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ